กรมอุตุพยากรณ์อากาศแจ้งเตือน 26 จังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักวันที่ 1 มิถุนายนนี้ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ ลพบุรี สระบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี กรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ อยุธยา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร และนครพนม นี่คือพื้นที่จังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนักวันที่ 1 มิถุนายนนี้ กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนล่าสุดณช่วงเย็นวันที่ 31 พฤษภาคม 2568